ดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดป้องไม่ไว้หน้าปารินาพร้อมที่สุดเก็บตัวที่พัทยาสู้ศึกซักฟอกประชาธิปัตย์จะทำตัวเหมาะสมเป็นพรรคร่วมนายชินวรบุญยเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเปิดเผยว่าหลังจากวิปรัฐบาลหารือร่วมกับประธานสภาและวิปฝ่ายค้านเพื่อกำหนดวันอภิปรายไม่ไว้วางใจและเมื่อได้วันที่แน่ชัดแล้วทางวิปรัฐบาลได้มีข้อเสนอควรจะมีการปรึกษาหารือและทำความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจรวมถึงไปศึกษาดูประเด็นต่างๆที่รัฐมนตรีจะต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและหาว่ามีส่วนไหนที่จะต้องเชิญรัฐมนตรีมาชี้แจงทำความเข้าใจในประเด็นนั้นๆจะต้องเชิญมาร่วมหารือรวมถึงรัฐมนตรีคนอื่นๆที่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาร่วมให้ข้อมูลด้วยเพื่อใช้สำหรับการชี้แจงในที่ประชุมเพราะการอภิปรายในครั้งนี้ไม่ได้สู้ด้วยคะแนนเสียงถึงอย่างไรฝ่ายค้านก็ไม่ได้ชนะอยู่แล้วแต่จะสู้กันด้วยข้อเท็จจริงที่มีอยู่รายงานข่าวแจ้งว่าจะมีการสัมมนาของวิปรัฐบาลเพื่อเตรียมตัวก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจเบื้องต้นได้กำหนดไว้วันที่ 22-23 กุมภาพันธ์ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีโดยจะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการสัมมนารวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมงานดังกล่าวด้วยอย่างไรก็ตามวันสัมมนาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งต้องรอหารือกันทั้ง3ฝ่ายในวันที่5กุมภาพันธ์ก่อนว่าวันอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นวันใดแน่ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ถึงการอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลว่าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่หมายถึงต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันระดับหนึ่งซึ่งก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมกับการเป็นพรรคร่วมเมื่อถามว่าหากเสียงการลงมติของพรรคร่วมแตกจะมีมาตรการอย่างไรนายเฉลิมชัยกล่าวว่ามั่นใจว่าไม่มีจึงไม่ต้องมีมาตรการอะไรเมื่อถามว่าจะต้องกำชับนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชอีกหรือไม่นายเฉลิมชัยกล่าวว่าเขาไม่เคยแหกโผหรือแหกมติแต่ด้วยความที่เป็นนักการเมืองเขาก็อาจจะพูดหรือวิจารณ์บ้างแต่ก็ให้อยู่ในกรอบเมื่อถามย้ำว่าแม้นายเทพไทยไม่เคยแหกโผแต่การออกให้ข่าวบ่อยๆในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเหมาะสมหรือไม่นายเฉลิมชัยกล่าวว่าช่วงนี้ก็น้อยจนแทบไม่มีแล้วเพราะเราคุยกันผมว่าไม่มีปัญหาล่าสุดเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์นางสาวปรินาสสราชบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในทีมองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าปรินาพร้อมค่ะศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจอยากอภิปรายกันก็เอาที่สบายใจแต่ขอเตือนว่าอย่าอภิปรายแบบบิดเบือนใส่ร้ายโกหกตอแหลแถเจอประท้วงแน่ใครจะอภิปรายแบบไม่สร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเด็กชังชาติไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรือคนแก่บ้าอำนาจปลูกบ้านรุกแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะไม่เว้นขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้าและข่าวสดอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ